สำหรับรถเข้าใหม่ของเราในวันนี้นะคะสวยหรูคู่ความประหยัดค่ะแถมยังวิ่งน้อยสุดๆนะคะเฉลี่ยต่อปีเนี่ยไม่ถึง 4,000 กิโลเมตรเลยนะคะวิ่งน้อยมากค่ะรถสวยวิ่งน้อยราคาโดนๆแบบนี้นะคะหาไม่ได้อีกแล้วนะคะกับคันนี้เลยนะคะ Mercedes-Benz C300 Hybrid AMG นะคะตัวรถค่ะเป็นรถปี 2014 ค่ะและเลขไมล์วิ่งน้อยมากนะคะอย่างที่บอกไปค่ะเพียงแค่ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะกับราคาพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้อยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นค่ะสีภายนอกของเขานะคะเป็นสี Diamond Silver ค่ะซึ่งสีนี้นะคะจะออกสีบอลฟ้านะคะดูสวยมากแล้วก็หรูหรามากๆเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG สุดหล่อแบบรอบคันเลยนะคะโดดเด่นตั้งแต่ด้านหน้าค่ะกระจังหน้านะคะเป็นแบบ Diamond Grille ค่ะไฟหน้านะคะเป็นระบบ LED Intelligent Light System นะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตจาก AMG ลายมัลติสโป๊กขนาดถึง 18 นิ้วค่ะและด้วยความที่เขาเป็น C Class นะคะขนาดของเขาค่ะมีความพอเหมาะพอดีนะคะจะเป็นผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ดีนะคะเสริมความหล่อด้านบนค่ะด้วยหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะคะที่สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าอีกด้วยค่ะคันนี้นะคะนอกจากรูปทรงจะสวยงามแล้วนะคะยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดอีกด้วยค่ะคันนี้นะคะความจุอยู่ที่ 2,200 ซีซีค่ะให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ยังทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 27 แรงม้านะคะคันนี้ค่ะอัตราสิ้นเปลืองนะคะโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 25-27 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะถือว่าประหยัดมากๆนะคะและท็อปสปีดสูงสุดที่ทำได้ค่ะอยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะทั้งสวยหรูคู่ความประหยัดนะคะหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถสแกน QR Code นะคะมุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะวันนี้ที่ Benz NK ของเรานะคะมีบริการพิเศษสำหรับลูกค้าทุกท่านค่ะที่ไม่สะดวกเดินทางมาชมรถที่โชว์รูมของเราค่ะสามารถแอดไลน์นะคะแอดไซน์ค่ะ Benz_NK หรือสแกน QR Code นะคะที่ขึ้นอยู่หน้าจอของท่านตอนนี้เพื่อวิดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของเราเพื่อดูรถกันแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมกันแบบสดๆได้เลยนะคะและที่พิเศษสุดยิ่งกว่านั้นค่ะทางเราค่ะยังมีบริการส่งรถสไลด์ไปให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณทุกทิศทั่วไทยภายใน 24 ชั่วโมงเรียกได้ว่านอนอยู่บ้านดูไลฟ์ของเรานะคะสบายๆก็รอรับรถกันแบบ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะเอกสิทธิ์พิเศษเฉพาะที่ Benz NK เท่านั้นห้ามพลาดบริการดีๆแบบนี้กันเลยนะคะและสำหรับภายในนะคะของ C300 Hybrid เนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยมีความลงตัวมากๆนะคะดูหรูหรามากๆนะคะตั้งแต่ทิมค่ะทิมเนี่ยจะเป็นลายอลูมิเนียมนะคะคอนโซลกลางจะเป็นลายแบบ Black Piano นะคะเป็นสีดำเงาให้ทำให้ภายในห้องโดยสารเนี่ยมีความหรูหรามากยิ่งขึ้นดีไซน์แบบลงตัวสุดๆเลยนะคะและคันนี้ค่ะมีการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะในส่วนของหน้าจอของเขาค่ะก็คือแบบจะเป็นระบบแบบทัชสกรีนเหมือนได้เลยหรือว่าสั่งงานผ่านคอนโทรลเลอร์นี้ก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็หน้าจอของรถคันนี้นะคะก็รองรับแอปพลิเคชันต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบจุ๊กนะคะหรือว่า YouTube เวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราก็สามารถเปิด YouTube นะคะบนหน้าจออันนี้ได้เลยแสดง Google Map ก็ได้นะคะแถมยังมีกล้องหลังอีกด้วยนะคะ C Class เนี่ยขนาดเนี่ยพอเหมาะพอดีนะคะจะขับไปในเมืองหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยก็คล่องตัวสูงเลยทีเดียวจะเป็นรถครอบครัวก็ได้รถผู้บริหารก็ดีนะคะด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้แบบสบายๆเลยแถมยังมีม่านหลังไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็ยังมีฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยนะคะคันนี้เนี่ยสวยเนียบกริบนะคะกับเลขไมล์เนี่ยวิ่งน้อยมากๆนะคะเพียงแค่ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเฉลี่ยต่อปีเนี่ยประมาณ 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคันนี้นะคะมาในราคาน่ารักนะคะเพียงแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นนะคะรถสวยๆวิ่งน้อยๆราคาดีๆแบบนี้นะคะหาไม่ได้อีกแล้วค่ะคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ
รถสวยวิ่งน้อยราคาดีๆแบบนี้นะคะห้ามพลาดกันเลยนะคะกับ Mercedes-Benz C300 Hybrid AMG มาพร้อมกับสีบอลสุดหรูนะคะเลขไมล์เพียงแค่ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะและราคาพิเศษที่ Benz NK ตั้งไว้อยู่ที่ 1,590,000 บาทเท่านั้นค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถเบนซ์สวยๆสักคันนะคะมาที่ Benz NK นะคะที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเมเม่ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายและอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ